อ้อมไก่ใส่ผักซี่พี่น้องมากินข้าวแซ่บๆน้องกันอันนี้ห่อนๆโอ้จกครั้งนี้บ่ได้เลยเป็นแล้วไหมโอ้ยห่อนเลยครับ
อิ่มแล้วพี่น้อง